สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในเดือนมิถุนายนค่ะเดือนนี้จะมีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะคะเรื่องแรกเลยนะคะเรื่องของ Digital Wallet ทำไมถึงต้องเลื่อนเราเนี่ยตั้งใจว่าเราจะทำ Digital Wallet เฟส 3เนี่ยนะคะให้เป็นรูปแบบของดิจิทัลจริงๆเลยนั่นคือเหตุผลแรกที่จะทำเนี่ยเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เพื่อให้ประชาชนเข้าใกล้กับเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยยังไม่มีเรื่องของ tariff นะคะกำแพงภาษีสหรัฐยังไม่มีเราก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนแล้วก็มีการท้วงติงอย่างชัดเจนนะคะมาจากทางสภาพัฒน์แล้วก็จากธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นคอมเมนต์ที่เราก็ต้องรับฟังแน่นอนว่าฟีดแบ็กจากประชาชนด้วยฟีดแบ็กจากฝ่ายค้านด้วยฟีดแบ็กจากทุกๆคนนะคะก็ต้องเอาความเห็นของทุกคนมารวมกันแล้วก็หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลบริหารจัดการซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เราทำเรื่องนี้มาก็เป็นงบตั้งแต่ปีที่แล้วละเพื่อมาเข้างบในปีนี้นะคะงบนี้เนี่ยจะหมดภายในเดือนกันยานี้ก็30กันยาใช้งบนี้ไม่ได้แล้วเราก็เลยคิดว่าพอเรื่องที่จะมีงบก้อนนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างซึ่งเราต้องถอยออกมาแล้วก็มองภาพรวมว่าเมื่อมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาแทรกเนี่ยเราต้องมองเป็นภาพของทั้งประเทศก่อนว่าอะไรล่ะที่ทำให้เงินก้อนนี้ช่วยคนทั้งประเทศได้ดีที่สุดเราก็เลยเลื่อนเฟส 3ไปถามว่าพูดมาเลยนายกจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกพูดไม่ได้ค่ะถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้นเหตุการณ์มันดีขึ้นเราก็ยังอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้รับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเหล่านี้อยู่เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลื่อนแล้วสิ่งที่เลื่อนวันนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนว่าเงินก้อนนี้เนี่ย 1.57 นะคะก็เอาไปทำอะไรเราก็จะทำในเรื่องอย่างแรกเลยเนี่ยเรื่องของน้ำค่ะภาพใหญ่ในเรื่องของน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกๆคนในประเทศอย่างที่เราเจอกันมาแน่ๆเลยนะคะเรื่องแรกน้ำท่วมค่ะน้ำท่วมเนี่ยลำบากทุกจังหวัดนะคะกรุงเทพเองก็โดนน้ำท่วมไปด้วยนะคะมากน้อยแล้วแต่ปีสลับกันไปนะคะฝนตกมาบางทีเราก็ต้องดูว่าน้ำปล่อยไปทางไหนจังหวัดนี้โดนสักพักอีกจังหวัดนึงก็โดนต่อประเทศเพื่อนบ้านกับเราโดนเราต้องคุยกันทุกระบบทุกรูปแบบทุกภาคส่วนนะคะต้องแก้ไขอย่างบูรณาการเท่านั้นปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเราแล้วก็เป็นมานานแล้วนะคะซึ่งต้องใช้งบประมาณอย่างมากในการแก้ไขเงินส่วนหนึ่งในก้อนนี้เนี่ยเราแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ค่ะเพื่อที่จะให้เรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งลดลงอย่างที่ฉันเคยได้พูดไปค่ะว่าทราบค่ะว่าฝนมันมาทุกปีเราก็ห้ามไม่ได้แต่ทีนี้เนี่ยทำอย่างไรให้ความเสียหายหรือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยลดลงทุกปีอันนี้คือเป้าหมายนะคะของรัฐบาลว่าทำยังไงให้มันลดลงทุกปีอีกอย่างก็คือน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคอันนี้สำคัญมากถ้าวันนี้คนในเมืองดูคลิปนี้อาจจะบอกว่าฉันไม่มีปัญหาเรื่องนี้โอ้โหแต่มีอีกหลายพื้นที่ค่ะที่มีปัญหาในเรื่องนี้ยังไม่มีน้ำดื่มสะอาดใช้เลยนะคะที่จะบริโภคเข้าไปเนี่ยแล้วน้ำก็ยังเป็นต้นทางของทางเกษตรอีกด้วยซึ่งเกษตรคือพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศที่ทำรายได้ให้เกษตรกรให้ชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกๆคนเนี่ยสามารถมีผลิตภัณฑ์ส่งออกมีผลผลิตส่งออกให้กับประเทศได้เป็นหาเงินเข้าประเทศได้เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่เราต้องใช้เงินก้อนนี้อีกส่วนหนึ่งเพื่อจะไปดูแลในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้น้ำท่วมน้ำแล้งอุปโภคบริโภคและในเรื่องของน้ำก็ต้องมีสำหรับน้ำเพื่ออุตสาหกรรมด้วยนะคะไม่ว่าอีกหน่อยในอนาคตเนี่ยก็จะมีในเรื่องของพวกเซมิคอนดักเตอร์มีอะไรต่างๆที่เข้ามาลงทุนกันมากมายเนี่ยน้ำก็จำเป็นอย่างยิ่งเรื่องต่อมาที่ต้องใช้อีกสำคัญแน่นอนเรื่องของคมนาคมเส้นทางถนนต่างๆที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทำให้การติดต่อของพี่น้องประชาชนเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้นทั้งในประเทศและเชื่อมระหว่างประเทศสำหรับการเดินทางใช่สำหรับการขนส่งซึ่งสำคัญมากๆนะคะเพื่อที่ถ้าเราทำเรื่องนี้เนี่ยการขนส่งของเราจะสะดวกง่ายมากยิ่งขึ้นสมมุติว่าเรามองในภาพหนึ่งว่าภาพของเกษตรกรที่จะต้องส่งของที่มีวันหมดอายุไปยังต่างประเทศไปยังจังหวัดอื่นๆนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทบและเราคิดว่ามันสามารถจัดการได้ในระยะสั้นนี้ในเดือนกันยาเนี่ยเราสามารถเบิกงบนี้ไปใช้เพื่อแก้ปัญหาที่ค้างอยู่และอย่างรวดเร็วและชัดเจนอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นและเห็นผลอย่างแน่นอนอีกเรื่องหนึ่งท่องเที่ยวค่ะการท่องเที่ยวคือรายได้หลักของประเทศซึ่งจะพูดไม่ได้เลยว่าเงินก้อนนี้เนี่ยจะไม่ให้ท่องเที่ยวต้องให้ค่ะดิฉันมีโอกาสนะคะได้ไปเซี่ยงไฮ้นะคะก่อนได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะดิฉันแปลกใจมากเพราะว่าเราก็เคยได้ยินมาว่าประเทศนั้นประเทศนี้ของโน้นนะดิฉันไปเซี่ยงไฮ้ล่าสุดมานะคะห้องน้ำทุกที่สะอาดมากนะคะสะอาดมากจริงๆ
ตึกลาบ้านช่องสะอาดมากโมเดิร์นเปลี่ยนไปหมดเลยไม่มีสภาพที่น่ากลัวไม่มีสภาพที่แบบสกปรกเข้าไม่ได้ไม่มีเลยนะคะเป็นอะไรที่นักท่องเที่ยวอย่างดิฉันเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วประเทศไทยล่ะยังมีที่ตรงนั้นอีกเยอะมากน้อยแค่ไหนเงินส่วนนี้ค่ะจะไปช่วยในเรื่องนั้นที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมที่เป็นที่ชาวต่างชาติมาเห็นบ่อยๆแล้วเขาจะไปโฆษณาปากต่อปากให้เราได้อีกเนี่ยเราก็ต้องดูแลอย่างมากเช่นกันซึ่งเงินก้อนนี้สามารถเบิกแล้วก็ไปทำให้ตรงนั้นเปลี่ยนแปลงได้อีกเรื่องคือเรื่องของความปลอดภัยเราจะทำในเรื่องของ CCTV ที่อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆเพราะเราจะได้ให้ต่างชาติเนี่ยเขาไว้ใจว่ามาประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครามเป็นอาชญากรรมเล็กๆน้อยๆก็ต้องถูกดูแลถูกมองเห็นและตำรวจก็เห็นอยู่เสมออันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลมองในภาพรวมว่าก้อนนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ให้เป็นรายบุคคลแล้วภาพรวมของประเทศจะได้อะไรและต้องได้จริงๆต้องเกิดขึ้นจริงๆค่ะบางคนถามต่อว่าอ้าวเรื่องพื้นฐานพวกเนี้ยถ้าไม่มีเงินที่ย้ายมาจากดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยไม่ทำหรอทำค่ะยังทำอยู่เสมอแต่ว่าเรื่องนี้ที่ได้มาเนี่ยเรารีบคิดเป็นแผนระยะสั้นซึ่งดีเลยพอเราได้เงินก้อนนี้มาเนี่ยเรามีแผนระยะกลางและระยะยาวต่ออยู่แล้วแต่มันต้องใช้เวลานะในการที่จะเห็นที่เป็นรูปธรรมแต่ก้อนนี้ค่ะทำให้เห็นเป็นรูปธรรมในระยะสั้นนี้เลยอันนี้คือคำตอบค่ะว่าเอ๊ะทำไมเราไม่คิดก่อนเราคิดค่ะเราเรียงลำดับความสำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อมีปัจจัยแทรกเข้ามาเราก็ต้องถอยว่าเรื่องไหนสำคัญต่อคนหมู่มากได้มากที่สุดก่อนเลยแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะองค์ประกอบเหล่านี้เป็นพื้นฐานของโครงสร้างทางสังคมทั้งสิ้นและก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเราด้วยค่ะและหัวข้อต่างๆที่ฉันได้กล่าวมาเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นคมนาคมเป็นเรื่องทำเรื่องน้ำเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยก็ใช้ทรัพยากรมนุษย์ทรัพยากรคนทั้งนั้นก็จะเกิดการจ้างงานทั้งระบบนี้ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นแผนต่อไปในระยะยาวนี่คือประโยชน์ที่จะได้จากการย้ายการเลื่อนดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3ค่ะในเรื่องของงบประมาณ69นะคะเราก็ต้องปรับค่ะให้เข้ากับปีนี้ที่เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่องทาริฟก็ตามเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งในอนาคตอีกหลายเรื่องค่ะที่เกิดขึ้นเราปรับให้เข้ากับสถานการณ์โลกสถานการณ์ของประเทศภูมิอากาศทุกสิ่งทุกอย่างค่ะปรับให้ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็แน่นอนว่าถ้ามีปัจจัยแทรกอะไรเราก็ต้องเตรียมพร้อมเสมอแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเราก็คิดว่าการที่เราทำในงบที่เราวางมาตั้งแต่แรกเนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมพอสมควรแล้วเราก็เปลี่ยนในเรื่องที่เราเจอสถานการณ์เฉพาะหน้าให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นเรามีการเร่งการลงทุนของภาครัฐค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำนักงบเนี่ยได้ออกมาพูดแล้วนะคะว่าตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้มาเนี่ยเรามีการลงทุนของภาครัฐมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ซึ่งเราก็สามารถพูดได้ว่าการลงทุนของภาครัฐประชาชนได้อะไรล่ะเราอัดเงินเข้าไปในระบบเข้าไปในเศรษฐกิจแล้วก็เกิดการจ้างงานพอเกิดการจ้างงานก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนแน่นอนว่าเราก็ขอความร่วมมือจากเอกชนเช่นกันนะคะว่าให้ทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการเพราะว่าสถานการณ์ของโลกเศรษฐกิจทุกๆอย่างเนี่ยยากทุกประเทศไม่ใช่แค่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องร่วมมือกันจริงๆอย่างการที่ดิฉันได้ไปต่างประเทศเนี่ยได้พบกับผู้นำประเทศต่างๆมากมายนะคะก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะว่าแต่ละประเทศเจอกับอะไรบ้างปัญหาเรื่องอะไรบ้างปัญหาขนส่งปัญหาพืชผลการผลิตปัญหาเศรษฐกิจทั้งหลายที่เจอเนี่ยมันก็ทำให้เราทุกประเทศพร้อมนะคะที่จะร่วมมือกันไปเพื่อจะก้าวข้ามผ่านค่ะวิกฤตเศรษฐกิจที่ทั้งโลกกำลังเจออยู่ทุกวันนี้ค่ะเรื่องต่อไปนะคะก็เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเดินทางของดิฉันมากเลยนะคะแล้วก็คณะด้วยนะคะประเทศแรกที่ไปค่ะไปเวียดนามมาในเดือนนี้นะคะก็มีการได้ไป Official Visit นะคะเวียดนามก็น่ารักมากนะคะจัดการต้อนรับประเทศไทยอย่างดีมากๆนะคะประทับใจอย่างมากแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นที่พิเศษนี่คือการ Joint Cabinet Retreat นะคะคือหมายความว่าทั้ง2ครม.เนี่ยไม่ครบนะคะแต่ว่าหลายคนเป็นรัฐมนตรีรองนายกเนี่ยมันนั่งคุยกัน2ฝั่งก็จริงๆแล้วเนี่ยเวียดนามเนี่ยนะคะไม่เคยทำ Joint Cabinet Retreat แบบนี้กับประเทศไหนเลยไทยเป็นประเทศแรกส่วนไทยนะคะก็ทำกับประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้นค่ะนั่นก็คืออินโดแล้วก็สิงคโปร์แล้วก็กัมพูชานะคะเราก็คิดว่าเป็นการที่พิเศษมากๆคืออันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ค่ะแล้วก็ได้เดินทางต่อไปที่ประเทศมาเลเซียนะคะอันนี้ก็เป็นการประชุมอาเซียนค่ะ
ก็ครั้งนี้ไปค่ะก็จะเล่าให้ฟังว่าได้อะไรบ้างนะคะประชุมอาเซียนก่อน10ประเทศของเราเนี่ยซึ่งในปีหน้านี้ก็จะมีเพิ่มมาอีก1ประเทศนั่นคือประเทศติมอร์เลสเตนะคะก็จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งจริงๆเขาเข้ามาประชุมกับเราสักพักแล้วล่ะแต่ว่าก็เป็นทางการน่าจะเป็นปีหน้าเพิ่มอีก1ประเทศเราก็ได้คุยกันในเรื่องของปัญหาภูมิภาคเราว่าเจออะไรบ้างก็เน้นๆเลยก็มีพวกอาชญากรรมออนไลน์ต่างๆที่ทุกประเทศเจอนะคะปัญหาของยาเสพติดนะคะที่อันนี้เราจะขอความร่วมมือซึ่งกันผลกระทบที่ได้จากมาตรการภาษีสหรัฐนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักๆที่เราคุยกันแล้วก็เป็นเรื่องของคนเรื่องของความร่วมมือว่าเราจะทำอะไรกันได้บ้างและจะสามารถเพิ่มการช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อย่างไรแล้วการประชุมอาเซียนนี่ค่ะก็มีอีกพออาเซียนจบปุ๊บมีการประชุมกับ GCC แล้วก็บวกไชน่าอันนี้คือ3ภูมิภาคคือมันมีของอาหรับของอาเซียนเราแล้วก็ของจีนด้วยอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่รวมกัน3ภูมิภาคซึ่งใหญ่มากและใน3ภูมิภาคนี้นะคะมีประชากรถึง 2,000 กว่าล้านคนซึ่งเป็น1ใน4ของโลกค่ะซึ่งนี่แหละค่ะคือพลังอันยิ่งใหญ่นะคะแล้วพอเราได้คุยกันเนี่ยเราก็เกิดความมั่นคงขึ้น2เรื่องเน้นๆค่ะนั่นก็คือในเรื่องของอาหารแล้วก็เรื่องของพลังงานพอทางประเทศของอาหรับเองเนี่ยเขาก็มีพลังงานที่เยอะนะคะซึ่งเราสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเยอะแล้วของเราเองก็มีในภาคของการเกษตรภาคของอาหารที่มี food security ที่มั่นคงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดพลังแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่สร้างให้ทั้งโลกเห็นว่า3ภูมิภาคนี้รวมตัวกันอย่างแข็งแรงพอเราจับมือร่วมกันเนี่ยมันแสดงให้เห็นพลังที่ว่าทั้ง3ภูมิภาคที่จับมือกันเป็นครั้งแรกเราก็มีอำนาจในการต่อรองเช่นกันนะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องใหญ่มากนะคะเป็นสิ่งที่ทางมาเลเซียเขาก็ภูมิใจว่าจัดที่เขานะคะเขาเป็นคนโฮสต์เขาเป็นแชร์ในปีนี้ของอาเซียนด้วยเนี่ยก็ทำให้3ภูมิภาคเนี่ยได้มาเจอกันแล้วก็ได้มาตกลงร่วมกันว่าปัญหาต่างๆที่เจอในแต่ละภูมิภาคเนี่ยเราจะจับมือกันแก้ปัญหาไปด้วยกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแน่นอนสิ่งหนึ่งเลยที่ได้คุยเนี่ยก็คือในเรื่องของ FTA ค่ะว่าเราจะขยาย FTA ยังไงได้บ้างนะคะเพื่อเพิ่มโอกาสทั้งของเราและของเขาในการทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้คุยแล้วก็จริงๆได้สร้างความสัมพันธ์นะคะกับทุกๆประเทศรายย่อยๆที่อยู่ในกลุ่มด้วยอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเพราะว่ามันทำให้เรื่องมันง่ายขึ้นแล้วพอเรามองหน้าเนี่ยมันเข้าใจความตั้งใจกันมากขึ้นถ้าเราสร้างความสัมพันธ์อันดีอันนี้ไว้นะคะไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็เป็น perception ที่ดีเป็นภาพที่ดีว่าประเทศไทยของเรานะมีความใจดีมีความซื่อตรงมีความคุยได้แล้วก็สามารถคุยในเรื่องต่างๆให้มันเกิดผลสำเร็จได้อันนี้ก็เป็นการที่ได้ไปสร้างความสัมพันธ์ไว้ในหลายประเทศค่ะเรื่องต่อไปค่ะแฟนๆ F1 รอฟังอยู่หรือเปล่าคะเรื่องนี้เนี่ยไปดิฉันเองเนี่ยก็เป็นครั้งที่2ค่ะที่ได้มีโอกาสไปดู F1 นะคะครั้งแรกเคยไปดูที่สิงคโปร์แต่ว่านานมากแล้วค่ะแล้วก็พอเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ได้ศึกษาว่าจะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นบ้างนะคะกับประเทศไทยการทำ F1 เนี่ยคนที่เป็นแฟนๆเนี่ยรู้อยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันคือหนึ่งใน man made destination นะคะเป็นเรื่องของทัวริสต์ว่าเรามีแซนซันซีมีทะเลมีอะไรที่เป็นของธรรมชาติมีอยู่แล้วแต่เราไม่มี man made destination ให้คนต่างชาติรู้สึกว่ามาเพื่อทำสิ่งนี้อย่างตัวที่เขาใช้พวกสแตนนั่งพวกอะไรเขาพับมาเลยนะคะพับมาจากประเทศอื่นๆแล้วก็มากางในประเทศนั้นมีการตั้งของกล้องสื่อเนี่ยเขาตั้งกันจริงจังกลางน้ำจอใหญ่เพราะต้องเห็นทุก360องศาคือการจัดตั้งกันเนี่ยมัน amazing มากค่ะท่านผู้ชมคือเราไม่เคยเห็นแบบนี้เลยว่ามันยิ่งใหญ่มากแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศเราอ่ะมันจะพัฒนา perception พัฒนามุมมองหรือพัฒนาสกิลของคนไทยไปอีกก้าวกระโดดเลยแค่มีงานนี้มาจัดอะค่ะที่ฉันมองเห็นเป็นภาพเลยว่าโอ้โหถ้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยไปคุยกับเขาด้วยนะคะว่ายูยกทีมของยูเนี่ยไปทุกประเทศเนี่ยแล้วคนไทยจะได้มีโอกาสเข้าไปช่วยใน F1 บ้างไหมในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของการทำงานในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากมายเขาบอกว่ามีแน่นอนเพราะทุกที่เขาก็ต้องใช้คนโลคอลเช่นกันเขาไม่สามารถแบกทุกคนไปทั่วโลกได้ใช่ไหมคะการจ้างงานก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงสั้นหรือช่วงยาวอาจจะเพิ่มโอกาสให้คนไทยที่ว่าไปสมัครงานกับเขาเลยก็ได้หรือแค่งานช่วงสั้นๆนั้นก็ได้แล้วก็แน่นอนว่ามันจะเป็น destination ใหม่ๆที่ใครที่ไม่เคยมาฝั่งนี้เลยก็อยากจะมาค่ะเพราะว่า F1 เนี่ยมีคนดูทั่วโลกเนี่ยเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆ
จริงแล้วเนี่ยฟอร์มูล่าวันนี่คือตัวท็อปนะที่เขาแข่งรถกันจริงๆแล้วมีฟอร์มูล่า2ฟอร์มูล่า3ด้วยนะคะก็คือเป็นค่อยๆเริ่มจากมือสมัครเล่นแรกๆขึ้นไปเนี่ยเก่งขึ้นเรื่อยๆวันที่ไปที่โมนาโคมีโอกาสเจอน้องคนไทยนะคะซึ่งตอนเนี้ยเป็นนักแข่งอยู่ที่ฟอร์มูล่า3เขาก็พูดเลยว่าความใฝ่ฝันของเขาอะเขาก็สุดท้ายอยากไปเป็นนักแข่งของฟอร์มูล่าวันนี่แหละค่ะมันก็จะเป็นการสามารถสร้างความหวังนะคะให้เด็กไทยได้รู้สึกว่าการแข่งรถเนี่ยมันไม่ไกลเกินไปสำหรับเขาแล้วก็ดิฉันได้มีโอกาสได้ไปลองนั่งรถดูนะคะของคุณอเล็กซ์ซึ่งเขาก็ภูมิใจเขาก็ติดธงไทยว่าเขาเนี่ยเป็นคนไทยมีเชื้อสายไทยนะก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยเหมือนคนไทยเลยนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดภาษาไทยแต่ว่าน่ารักมากๆนะคะก็ให้ดิฉันไปดูรถของเขาค่ะแล้วก็อาจจะลำบากนิดนึงนะคะเขาสูงมากแล้วก็รถเนี่ยปรับตามความยาวของคนแข่งนะคะดิฉันก็เข้าไปก็ไม่ถึงนะคะขาไม่ถึงที่เหยียบนะคะมันไกลมากแล้วก็เห็นว่าโอ้โหมันใช้ความสามารถแค่ไหนเนี่ยที่จอในรถอะค่ะแค่เนี้ยแล้วเห็นกั้นอย่างเงี้ยเขาขับได้ยังไงในความเร็วขนาดนั้นนะคะรู้สึกว่าเก่งมากแล้วก็ต้องใช้การฝึกฝนอย่างมากใช้ความอดทนอย่างมากแล้วการสร้าง F1 เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้คนที่มีความชอบในเรื่องนี้นะคะเข้ามารวมตัวกันแล้วการท่องเที่ยวจะเกิดขึ้นอย่างไรแค่1วันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อจะดู F1 เนี่ย100,000 คน3 วันประมาณ300,000 คนโรงแรมบุ๊กเต็มแน่นอนร้านอาหารเต็มแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางรถไฟฟ้าแท็กซี่ทุกอย่างเต็มทุกช่องทางแน่นอนนะคะที่สำคัญนะคะไม่ใช่แค่กรุงเทพเขาก็มีจังหวัดข้างๆอีกที่อยากไปหรือว่า International Airport ของเราทุกที่มันเป็นโอกาสที่เพิ่มขึ้นทั้งประเทศจริงๆค่ะอย่างที่บอกว่าแค่คนจะเข้ามาดูเนี่ย100,000 คนต่อวันนะคะแล้วการแข่งขันหรือการเตรียมเนี่ยมันมี3 วันแต่อาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์เนี่ยคนก็จะเริ่มเข้ามาแล้วเข้ามาเตรียมตัวเขาไม่ได้มาวันแค่3 วันนี้แน่นอนเขาต้องมาก่อนล่วงหน้ายิ่งทีมงานที่บอกว่าเมื่อกี้ทำอยู่2-3 อาทิตย์เขาก็ต้องมาก่อนล่วงหน้าอีกอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้เกิดไฮซีซั่นอีกช่วงหนึ่งเลยเขาเรียกว่าเป็นความหวังนะคะตอนนี้มี24 ประเทศเท่านั้นนะคะที่จัดงานของ F1 แล้วในเอเชียของเราเนี่ยมีแค่ 3-4 ประเทศเท่านั้นเองนะคะแล้วเราจะเป็นหนึ่งในนั้นเปอร์เซ็นต์สูงนะคะที่จะเป็นหนึ่งในนั้นอันนี้ก็รอจริงๆค่ะก็อยากให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้คนไทยเนี่ยได้รู้จักกีฬาประเภทนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะก็รอลุ้นกันค่ะช่วงต่อไปนะคะเป็นช่วงเล่าจากภาพค่ะภาพแรกเลยที่อยากจะเล่านะคะก็มีโอกาสนะคะที่ดีมากๆนะคะได้มีโอกาสเข้าเฝ้านะคะ Prince ของโมนาโคนะคะระหว่างที่จะเข้าเฝ้าเนี่ยก็จะมีห้องรับรองรออยู่นะคะดิฉันก็เดินเข้าไปแล้วก็เห็นรูปนี้ค่ะวางอยู่ก็เลยไปถ่ายมานะคะแล้วก็เป็นรูปที่ Prince ของโมนาโคเองนะคะเสด็จมาที่ประเทศไทยมาเยือนประเทศไทยนะคะในโอกาส60 ปีของการครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่ 9ของเรานะคะก็พอมาเนี่ยก็มีรูปที่ถ่ายครบกันหมดแล้วก็ตอนนั้นจริงๆก็จำได้นะคะเป็นช่วงที่คุณพ่อเป็นนายกพอดีค่ะก็จำได้ว่ามีการเตรียมงานที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็รู้สึกประทับใจมากว่ามีราชวงศ์จากทั่วโลกนะคะเสด็จมาให้กำลังใจแล้วก็แสดงความยินดีกับในหลวงของเราค่ะอันนี้ตอนไปเวียดนามค่ะน่ารักมากๆคือตอนแรกก็นั่งประชุมที่เป็น Joint Cabinet Retreat นะ2 ฝั่งนะคะดิฉันก็นั่งตรงข้ามกับนายกของเวียดนามแล้วก็มีรองนายกนั่งข้างรูปนี้นะคะก็เป็นรูปที่รองนายกเป็นคนวาดนะคะแต่ว่านายกเขาเอามาถือไว้แล้วบอกว่าเอ๊ะแบบคุณรองนายกเนี่ยทำงานกับผมอ่ะมาตั้งหลายปีแล้วไม่เห็นเคยวาดรูปผมเลยทำไมวาดรูปนายกประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แซวกันอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีค่ะแล้วก็เอามาให้ดิฉันแล้วข้อความก็เขียนให้กำลังใจน่ารักค่ะพอวาดให้เสร็จแล้วก็เดินมาให้ด้วยนะคะตอนหลังดิฉันก็ขอเก็บไว้เลยค่ะว่าเป็นความประทับใจที่ว่าเขาก็อุตส่าห์วาดรูปเราน่ารักดีค่ะประทับใจแล้วก็ที่ไปลอนดอนมานะคะก็มีได้คุยกับทางพาณิชย์หลายๆอย่างแล้วก็ได้ไปตลาดที่ชื่อวิงยิปมานะคะก็เขาจะขายของไทยเป็นส่วนใหญ่ก็เจ้าของก็เป็นคนไทยค่ะมีลูกสาวตัวน้อยเรียนอยู่ที่นั่นนะคะได้เจอด้วยน่ารักมากดิฉันไปเห็นเป็นขวดเนี่ยคือเป็นนมข้นหวานที่ทำจากมะพร้าวนะคะเป็นครั้งแรกดิฉันก็ตื่นเต้นมากก็เลยซื้อมาอร่อยด้วยค่ะมันก็จะมีความแบบคือไม่หวานมากแล้วก็นัวมีความหอมของมะพร้าวนะคะอร่อยเลยนะคะอันนี้ก็ซื้อกลับมาแล้วก็ลูกชิ้นเนี่ยคือลูกชิ้นปลาภูเก็ตท่านผู้ชมเชื่อไหมมันเด้งดึงมากคือมันอร่อยมากคือดิฉันรู้สึกประทับใจมากว่าเฮ้ยมันมาเป็นห่อแบบนี้ค่ะถ้าฝรั่งได้ลองทานอ่ะ
ดิฉันว่ามันใช่เลยอร่อยมันเด้งดึงนะแต่ว่าจริงไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่าแต่คิดว่าลูกมันไม่เหมือนกันเคยทานลูกชิ้นภูเก็ตอีกอันหนึ่งเหมือนกันมันจะนิ่มกว่านี้อันนี้จะมีความดึงกว่าแต่ว่าอร่อยไม่คาวไม่เหม็นดีเลยค่ะจริงมีอีกหลายรูปนะไม่ว่าจะมีทอดมันปลากายมีนู่นมีนี่แล้วก็ผลไม้ถ่ายมาเพราะอยากให้เห็นเรื่องราคาเรื่องอะไรด้วยเขามีทุเรียนเขามีของไทยของมาเลของอะไรเขามีหลายๆประเทศนะคะแล้วก็มีแม้กระทั่งห่อที่เป็นข้าวเหนียวมะม่วงสำเร็จรูปคือมันมาเหมือนในห่อไอติมเป็นฟรอเซนมานะคะอุ่นไมโครเวฟ1 นาทีก็จะได้ข้าวเหนียวมะม่วงอย่างนั้นในฉันคิดจะมะม่วงมันจะอุ่นไหมมันก็อุ่นนิดนึงนะคะแต่ว่าก็เป็นวิธีทานที่แบบที่อร่อยดีทานเหมือนแบบเหมือนพายแมคโดนัลล์อะฟิลนั้นนะคะแล้วก็ได้ซื้อมาชิมด้วยค่ะอร่อยไม่อยากจะเชื่อเลยชอบมากและนี่แหละค่ะก็เอามาให้เห็นค่ะคือโอกาสของไทยค่ะว่าเราผลิตอะไรมาเนี่ยแล้วมันสามารถไปทั่วโลกได้จริงๆให้คนทั่วโลกเนี่ย experience หรือว่ามีประสบการณ์ของสินค้าไทยจริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าส่งเสริมต่ออย่างยิ่งค่ะรูปต่อไปนะคะก็เป็นรูปที่ถ่ายระหว่างลันช์นะคะที่ Official Visit โดยอินโดนีเซียนะคะคนนี้ก็เป็นCabinet Secretary ของอินโดแล้วก็นั่งทานกันเป็นโต๊ะเดียวยาวๆนะคะก็มีนั่งต่อกันแล้วก็มีท่านรองนายกอนุทินนั่งอยู่ด้วยนะคะก็ทางท่านเลขาเขาก็บอกว่าเซลฟี่กันนะคะก็ดิฉันเดินไปเซ็นรูปพอดีแล้วก็เดินกลับมาจากข้างหลังแล้วก็เลยเซลฟี่กันท่านอนุทินก็ยื่นหน้ามาด้วยนะคะก็ไม่ร้าวนะคะไม่ร้าวรูปนี้นะคะอาจจะสามารถถ่ายมาแค่รูปเดียวแต่ขอเล่าแล้วกันว่าได้มีโอกาสไปดูโรงงานที่เขาแพ็คมังคุดนะคะส่งออกต่างประเทศแล้วคนก็จะว่าแล้วประเทศเราเนี่ยทำไมมังคุดมันอาจจะดูไม่สวยงามเหมือนเวลามังคุดที่ไปปรากฏตัวที่เมืองนอกนะคะจริงเขามีการคัดมังคุดแบบดีมากคือเครื่องเขาไม่เคยเห็นนะไปเห็นก็เป็นเครื่องคัดแบบมังคุดอันนี้เกรดนี้เกรด B A B C D อย่างเงี้ยก็เป็นขนาดแล้วก็สีของลูกแล้วเครื่องมันแบบจีเนียสมากคือเครื่องมันเก่งมากค่ะมันสามารถแยกได้แล้วก็แค่มีคนยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็จับช่วยแพ็คเล็กน้อยนี่แหละค่ะก็เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยนะคะที่เอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาแล้วก็คัดในเรื่องของคุณภาพไม่พอเนี่ยก็ในช่วงในเรื่องของการที่โลจิสติกที่จะไปต่างประเทศเนี่ยให้มันประหยัดเวลาขึ้นสามารถส่งผลไม้ได้สดใหม่เหมือนกับที่ต้นทางได้รับนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่ามันครบทั้งวงจรจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยรัฐบาลก็อยากสนับสนุนต่อแน่นอนนะคะก็เลยไปถามเขาเลยว่ามีโอกาสไหนบ้างที่เราจะช่วยทำตรงนี้ให้ดีขึ้นได้อีกนะคะก็ได้คุยแล้วทั้งมังคุดทั้งทุเรียนทั้งอะไรเขาก็มีปัญหาณปัจจุบันก็มีปัญหาเรื่องว่าจะส่งออกไปประเทศมีการติดตรงนั้นตรงนี้ดิฉันก็ได้รับคอมเมนต์ทุกอย่างนะคะแล้วก็ติดต่อกับรัฐมนตรีเกษตรแล้วก็พาณิชย์ทั้งคู่เรียบร้อยแล้วว่าที่มีปัญหาในเรื่องของการขนส่งของต่างประเทศก็ได้คุยกับจีนเรียบร้อยแล้วเช่นกันก็คือดีมากๆนะคะไปลงพื้นที่มาได้ฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนปัญหาที่ได้เจอจริงๆก็แก้เลยตรงนั้นค่ะก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากๆค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมรายการนี้ก็หวังว่าทุกท่านนะคะจะได้รับประสบการณ์ไปด้วยกันนะคะมากไปกว่านั้นค่ะก็หวังว่าทุกท่านจะได้รู้สึกว่าจริงแล้วเนี่ยรัฐบาลกำลังดูอยู่ทุกเรื่องที่จะเป็นโอกาสของพี่น้องประชาชนโอกาสของประเทศค่ะดิฉันเองนะคะในฐานะของหัวหน้ารัฐบาลนะคะตั้งใจจะทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่การเข้ามาตรงนี้เนี่ยการพัฒนาหรือการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือทำให้ชีวิตของพี่น้องเป็นดีอยู่ดีขึ้นเนี่ยดิฉันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะแล้วก็แน่นอนว่าทำอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะไว้พบกันใหม่เทปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ